เทพรักษ์กับคนรองเท้าหายกาลครั้งหนึ่งนานมาแล้วมีชายสองคนชื่อสมชายและดอนเป็นเพื่อนสนิทกันสมชายเป็นคนที่มีนิสัยชอบความสบายมาตั้งแต่เด็กเขามักจะชอบของสวยๆงามๆและชอบอะไรที่ได้มาง่ายๆเขามักจะใช้เงินฟุ่มเฟือยโดยไม่คิดถึงอนาคตส่วนดอนเป็นคนที่มีนิสัยดีมาตั้งแต่เด็กเขามักจะชอบช่วยเหลือผู้อื่นและชอบอะไรที่ได้มาด้วยความพยายามเขามักจะประหยัดและรู้จักอดออมพวกเขาชอบเดินทางท่องเที่ยวไปในสถานที่ต่างๆอยู่มาวันหนึ่งพวกเขาได้เดินทางไปเที่ยวป่าลึกแห่งหนึ่งระหว่างทางพวกเขาได้หลงทางและพลัดตกลงไปในน้ำกระแสน้ำพัดรองเท้าของพวกเขาหายไปหมดสิ้นทั้งสองคนจึงเสียใจเป็นอย่างมากและไม่รู้ว่าจะเดินทางอย่างไรดีเพราะไม่มีรองเท้าพรันก็มีเทพรักษ์องค์หนึ่งปรากฏขึ้นมาเทพรักษ์องค์นั้นกล่าวว่าพวกเจ้าทั้งสองหลงทางมาที่นี่แล้วข้าจะให้รางวัลพวกเจ้าด้วยรองเท้าคู่หนึ่งรองเท้าคู่หนึ่งจะพาพวกเจ้าไปสู่ความสุขรองเท้าคู่หนึ่งจะพาพวกเจ้าไปสู่ความหายนะจงเลือกรองเท้าคู่ใดคู่หนึ่งตามใจชอบสมชายเห็นรองเท้าคู่ที่สีสันสวยงามทำจากผ้าและบางเบาก็เกิดอยากได้ขึ้นมาทันทีเขาจึงรีบเลือกรองเท้าคู่นั้นโดยไม่คิดอะไรเทพรักษ์กล่าวว่าเจ้าเลือกรองเท้าคู่ที่ผิดแล้วรองเท้าคู่นั้นจะนำพาเจ้าไปสู่ความหายนะสมชายไม่เชื่อคำพูดของเทพรักษ์เขาคิดว่ารองเท้าคู่นั้นจะช่วยให้เขาเดินได้เร็วขึ้นและจะได้พบกับสิ่งดีๆในชีวิตเทพรักษ์จึงยอมแพ้และปล่อยให้สมชายเลือกรองเท้าคู่นั้นดอนเห็นสมชายเลือกรองเท้าคู่ที่สวยเขาจึงตัดสินใจเลือกรองเท้าอีกคู่ที่ไม่สวยดูหนาทำจากหนังและหนักเทพรักษ์กล่าวว่าเจ้าเลือกรองเท้าคู่ที่ถูกต้องแล้วรองเท้าคู่นั้นจะนำพาเจ้าไปสู่ความสุขดอนขอบคุณเทพรักษ์และสวมรองเท้าคู่นั้นเทพรักษ์หายตัวไปสมชายและดอนเดินต่อไปสมชายสวมรองเท้าคู่ที่สวยเขาเดินได้เร็วแต่ไม่สามารถผ่านป่าที่รกทึบและเฉอะแฉะได้จึงเดินเลี่ยงไปอีกทางส่วนดอนสวมรองเท้าคู่ที่ไม่สวยเขาเดินได้ช้ากว่าสมชายแต่เขารู้สึกสบายใจและมีความสุขและสามารถเดินลุยได้ทุกเส้นทางสมชายเดินไปเรื่อยๆก็ไปถึงถ้ำปีศาจเมื่อปีศาจเห็นเขาจึงถูกปีศาจจับกินส่วนดอนเดินไปเรื่อยๆจนมาถึงหมู่บ้านที่สวยงามเขาพบผู้คนมากมายที่อาศัยอยู่อย่างมีความสุขเขาจึงตัดสินใจตั้งรกรากอยู่ที่นั่นและมีชีวิตที่มีความสุขตลอดไปนิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าเราต้องรู้จักเลือกทางเดินในชีวิตของเราให้ดีหนทางของความดีนั้นอาจจะลำบากแต่จะนำพาเราไปสู่ความเจริญหนทางของความชั่วนั้นอาจจะสบายแต่จะนำพาเราไปสู่หายนะ